ตอนที่แล้วเราคุยกันเรื่องสมาธิที่ไม่ติดสงบหลังจากนั้นผมกลับไปภาวนาแล้วรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างละเอียดมากคือเหมือนมีผู้รู้ที่คอยเฝ้าดูทุกอย่างอยู่ตลอดแต่ลึกๆก็ยังรู้สึกว่านี่คือเราที่เฝ้ารู้เลยเริ่มสงสัยครับว่าผู้รู้ที่แท้มันเป็นยังไงแน่คำถามนี้ถือว่าละเอียดมากเลยค่ะ เพราะตอนที่จิตเริ่มตั้งมั่นดีแล้วผู้รู้จะปรากฏขึ้นอย่างชัดแต่จุดนี้เองถ้าเราไม่เห็นให้ลึกมันจะกลายเป็นอัตตาในรูปผู้รู้คือเหมือนเราเปลี่ยนจากเราคิดมาเป็นเรารู้แต่คำว่าเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่แต่งชุดใหม่เท่านั้นเหมือนเปลี่ยนจากคนหลงในเรื่องราวมาเป็นคนหลงในความรู้ตัวใช่ไหมครับใช่เลยค่ะมันละเอียดตรงที่ผู้รู้ดูเหมือนบริสุทธิ์มากใจนิ่งสงบไม่ปรุงแต่ถ้าเรายังถือว่าผู้รู้นี้คือเราความหลงก็ยังอยู่เพียงแต่ซ่อนอยู่ในความสว่างมันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่พัฒนาไปพร้อมกับจิตของเราคือมันก็ละเอียดขึ้นแบบนี้แล้วจะรู้ได้ไงครับว่าเราหลงอยู่ในผู้รู้ให้ดูที่การยุดค่ะถ้าเรายังกลัวผู้รู้จะหายยังอยากรักษาความรู้ตัวไว้ตลอดนั่นแปลว่าเรายังหลงอยู่ในผู้รู้เพราะธรรมชาติของจิตที่รู้จริงๆมันไม่ต้องรักษาเลยมันรู้เองตามธรรมชาติแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยฟังแล้วนึกถึงตอนที่ภาวนาแล้วรู้ตัวอยู่ดีๆพอเผลอไปแป๊บหนึ่งก็รีบกลับมารู้ใหม่เพราะกลัวหลุดนั่นแหละใช่ไหมครับที่ผู้รู้กำลังหลงตัวเองถูกต้องค่ะผู้รู้ที่แท้ไม่กลัวหลุดเพราะมันเห็นแม้แต่การเผลอด้วยความเป็นกลางมันไม่ต้องรีบกลับมารู้เพราะรู้ว่าเผลอก็ถูกรู้เช่นกันเหมือนเรายืนอยู่บนภูเขาแล้วเห็นหมอกลอยผ่านถ้าไปจับหมอกไว้เราก็ไม่เห็นวิวแต่ถ้าแค่ยืนดูหมอกจะผ่านไปเองแล้วเราก็ยังอยู่ตรงนั้นค่ะนั่นคือสภาวะของจิตที่มีปัญญาผู้รู้จริงไม่ยึดแม้แต่ผู้รู้เพราะสุดท้ายผู้รู้ก็เป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกันนั่นหมายความว่าแม้แต่ผู้รู้เองก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนใช่ไหมครับใช่ค่ะนี่แหละค่ะคือจุดที่ภาวนาจะเริ่มเข้าสู่ความว่างอย่างแท้จริงเมื่อเห็นว่าแม้ผู้รู้ก็ไม่เที่ยงไม่ใช่เราจิตจะเริ่มว่างจากการยึดถือโดยสิ้นเชิงและนั่นแหละคือประตูสู่ความว่างที่มีชีวิตเข้าใจแล้วครับว่าการภาวนาไม่ใช่เพื่อสร้างผู้รู้แต่เพื่อเห็นว่าไม่มีใครต้องรู้เลยด้วยซ้ำงั้นตอนหน้าผมขอทราบเรื่องปัญญาที่เกิดจากการเห็นไม่ใช่เกิดจากการคิดนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ